สื่อบนครับเอาชมความแรงพวกเราใจของเจ้าM88ครับโอ้คือบอสับ3โหลดซับ2เลยพี่น้องโตเกียวM8808ครับลมก็ยังมีแน่พี่น้องดันเกียร์2ครับคือว่าสุดจัดครับแต่ว่ายังไม่ได้ลากใส่กันเบิ่งครับพี่น้องลูกพี่ลากใส่กันเบิ่งแน่จักบาทนะครับหลังจากเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นี่ยังโมเห็นตามกินใส่กันครับตัวหลังจากเปลี่ยนมากกับผมมีงานเลยแล้ววะเพราะว่าเปลี่ยนช่วงปลายฤดูกาลนะครับพี่น้องเป็นดินมันสีไปอยู่พี่น้องอันนี้มันเป็นทางใหม่แน่มันไม่แน่โค้งทางใหม่ครับ
งอย่ากลัวพังเพราะว่าคลิปนี้นะครับเสียงลาไปจากพี่น้องไปเก่าๆไปพูดพ่อกันไหมครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาท่านผู้ชมเสียงเท่านี้ครับสำหรับทุกการติดตามรับชมคุณเอฟซีวันครับไปพรไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ